โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลไป7 วัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนในเวลาซิมก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าทองสาวของแท้เพราะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงสาดมึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขาบและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดจะสวยกันนะอีสานเกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินทุกแผ่นดินได้เป็นซาวเพราะกูเมกิดลาวไปให้มึงได้ยินและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคเด็กธรรมดาเพราะกูไม่ได้เก่งนะแต่นิยมแพ้ไอ้สัตว์เพราะกูไม่เคยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้